ลูกลองมาดูว่าปลาจะคาวหรือเปล่าแต่น้ำมันไม่มีคาวเลยปลาสดมากตอนเช้าก็ปลุกแม่น้ำลายก็เล็นใส่แม่ลำปางซึ่งจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้ในตัวเมืองพัทลุงครับตำรวจ